วันนี้ผมเอา Rolex Submariner นาฬิกาในฝันหลายๆคนมาให้ดูนะครับแต่วันนี้ผมเอารุ่นที่น่าสะสมมากๆณตอนนี้มาให้ดูนะครับสวัสดีครับผมนิดจากรายการ Time Machine มาพบกับเพื่อนๆแล้วนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับคือพอพูดถึงนาฬิกาทั่วไปก็ได้คือทุกคนก็จะนึกถึงแบรนด์หลายๆแบรนด์เนาะแบรนด์หนึ่งที่เรียกว่าทุกคนพูดถึงแล้วก็นึกถึงแน่นอนก็คือ Rolex นะครับและ Rolex ในภาพตั้งแต่เด็กๆของแต่ละคนหรือภาพความชอบของแต่ละคนเนี่ยก็มักจะหนีไม่พ้น Rolex ที่เป็นสปอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็น Daytona GMTและเรือนหนึ่งที่แทบจะเป็นในฝันของทุกคนก็คือ Rolex Submariner นั่นเองนะครับที่เลือกเป็นนาฬิกาในฝันเนี่ยเพราะว่าอย่างแรกเลยคือมันสวยจริงๆอันนี้ต้องยอมรับนะถึงแม้มันจะน่าเบื่อมากๆนะเพราะว่าเห็นอยู่ตลอดเวลาใครก็ใส่หรือว่ามีนาฬิกาหลายๆยี่ห้อที่หน้าตาก็เหมือน Submariner อย่างเงี้ยเต็มตลาดไปหมดของจริงของปลอมเต็มไปหมดแม้มันจะน่าเบื่อยังไงแต่มันก็ยังเป็นนาฬิกาที่ต้องยอมรับว่าดีไซน์ออกมาได้สวยแล้วก็ timeless ไม่ว่าจะกี่ปีก็ยังสวยอยู่ตลอดกาลนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นนาฬิกาที่ทุกคนตามหานะครับคราวนี้พอพูดถึงนาฬิกา Submariner เนี่ยด้วยความที่มันมีมายาวนานนะหลาย10ปีแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะมีตั้งแต่รุ่นเก่าถึงรุ่นใหม่นะครับบางคนที่เพิ่งเข้ามาในวงการนาฬิกาใหม่ๆหรือเพิ่งสนใจนาฬิกาใหม่ๆเนี่ยก็มักจะมองไปที่ Submariner ที่เป็นรุ่นใหม่ซึ่งกว่าจะเก็บเงินกันได้เนอะ300,000 กว่าว่าจะเข้าไปซื้อที่ช็อปก็ปรากฏว่าไม่มีบอกว่าต้องไปลงชื่อจองไว้ก่อนนะซึ่งก็จองไปหลายปีแล้วก็ยังไม่เคยได้นะครับหรือว่าไปแล้วก็ต้องไปซื้อเรือนอื่นเพิ่มเติมหรือเรียกว่าซื้อพ่วงหรือว่าซื้อสะสมยอดนะครับเรียกให้ดีๆหน่อยต้องสะสมยอดกันมากมายถึงจะได้นาฬิกาเรือนที่ชอบนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ามันเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้ว่ามีเงินแล้วจะซื้อได้จริงๆอะไรเงี้ยหลายคนก็เลยต้องมองหาในตลาดที่เป็นตลาดรีเซลนะครับเขาว่าตลาดรีเซลเนี่ยมันอาจจะมีทั้งมือสองมันอาจจะมีทั้งของใหม่เลยก็ได้ที่มีคนซื้อมาแล้วเอามาขายต่อนะครับไม่ว่าจะเป็นขายเพื่อทำกำไรหรือว่าขายเพราะเบื่อหรืออะไรก็แล้วแต่หรือใส่พอไปลองจริงๆแล้วไม่สวยอะไรเงี้ยก็มีทั้งหลากหลายเหตุผลนะครับแต่ด้วยความที่ดีมานด์มันมากกว่าซัพพลายอยู่ตลอดอยู่แล้วสำหรับนาฬิกาสปอร์ตของ Rolex เนี่ยเพราะฉะนั้นราคาป้ายจึงไม่มีอยู่จริงนะครับเดินเข้าไปในช็อปก็จะเจอแต่ตัวที่เขียนว่า exhibition only นะก็คือว่าตัวโชว์เท่านั้นเพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้มีโอกาสที่จะได้มานะครับซึ่งซัมเมอร์รุ่นใหม่เนี่ยถ้าเอาตรงๆมันก็ไม่ได้แปลว่าทุกคนจะใส่แล้วสวยนะเพราะด้วยความที่นาฬิกา Submariner รุ่นใหม่เนี่ยเป็นนาฬิกาที่มิติเนี่ยเขาใหญ่ขึ้นมาเมื่อเทียบกับเจเนอเรชันแรกๆของ Submariner นะครับจาก40มิลนะครับมาเป็น41มิลนะครับสายจาก20มิลมาเป็น21มิลตัวเคสนะครับจากเคสธรรมดามาเป็น Super Oyster Case นะครับมิติทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นขอบเบเซลจากฟิล์มมาเป็นเซรามิกมิติทุกอย่างขยายใหญ่ออกมาหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดูสปอร์ตขึ้นมันดูบึกบึนขึ้นและมันดูเด่นมากๆบนข้อมือนะครับซึ่งหลายๆคนชอบเพราะว่ามันเหมาะกับมันนาฬิกามันแพงอ่ะเราก็อยากให้คนรู้ว่ามันแพงใช่ไหมใส่แล้วมันก็ต้องเตะตาทำให้คนมองหรูหรานะประสบความสำเร็จนะใส่นาฬิกาแพงนะอะไรอย่างเงี้ยแต่สำหรับบางคนไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นบางคนบอกว่าชอบ Submariner ชอบดีไซน์ของ Submariner มากๆชอบความ timeless ชอบ aesthetic สีที่แบบคุมโทนได้ดีของ Submariner มากๆแต่ไม่ชอบเรือนใหญ่เพราะมันเยอะเกินไปมันดูเด่นเกินไปมันดูตะโกนเกินไปก็เลยมีคนสนใจนาฬิกา Vintage หรือว่า Rolex Submariner ที่เป็นรุ่นเก่ามากขึ้นนะครับแต่คราวนี้พอกลับไปที่รุ่นเก่าเนี่ยมันก็จะมีปัญหา 2-3 อย่างตามมาคืออันที่1คนที่จะซื้อแล้วจะรู้ได้ไงว่ามันควรจะซื้อรุ่นเก่ารุ่นไหนเพราะมันมีรุ่นเยอะแยะมากมายใช่ไหมแล้วควรจะซื้อรุ่นไหนอันที่2แล้วราคามันควรจะอยู่ที่เท่าไหร่ที่เหมาะสมนะครับอันที่3แล้วมันปลอมไหมจะเช็คยังไงคนส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยค่อนข้างกากระอ่วนที่จะซื้อนาฬิกาวินเทจหรือนาฬิกาเก่าเพราะมันมีปัญหาหรือมันมีอุปสรรคประมาณนี้นะครับถ้าไปซื้อกับคนที่มารีเซลแล้วก็อาจจะเช็คใบรับประกันอาจจะไปให้ร้านตรวจเช็คนาฬิกาเปิดเครื่องเช็คดูอาจจะไปเช็ค serial number ว่าตรงกันหรือเปล่าก็จบอะไรเงี้ยแต่พอนาฬิกาเก่าเนี่ยมันมีแฟกเตอร์อย่างอื่นมากมายที่เพิ่มเข้ามาเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เลือกซื้อยากขึ้นและถ้าเกิดเป็น Submariner รุ่นวินเทจมากๆที่เราเรียกว่าเลข4ตัวเนาะอย่างเป็นรหัสเช่น1680นะครับที่มีวันที่หรือจะเป็น5512 5513ที่เป็นแบบไม่มีวันที่เนี่ยพวกนี้ก็ราคาก็พุ่งขึ้นไปสูงมากละบางเรือนที่เป็นหน้าปัดมาร์กแรกๆหรือว่าหน้าปัดที่หายากอย่างพวก COMEX เนี่ยก็ขึ้นไปเป็นหลักล้านแล้วก็ขึ้นไปเป็น7หลักแล้วซึ่งมันก็ยิ่ง
งงกันเข้าไปใหญ่สำหรับคนที่เข้ามาในโลกของนาฬิกาใหม่ๆว่าแบบเฮ้ยแล้วทำไมยิ่งเก่ามันกลายเป็นยิ่งแพงแล้วแบบนี้ควรจะซื้อเก่าหรือควรจะซื้อใหม่หรือควรจะซื้อยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้คนที่ชอบนาฬิการุ่นเก่าส่วนตัวนะอย่างผมเนี่ยผมชอบ Submariner ที่เป็นรุ่นเก่าเหตุผลแรกคืออันที่หนึ่งคือมันสวยกว่าจากอะไรมันสวยกว่าจากตัวเรือนตัวเคสที่มันยังเล็กมันยังบางมันยังสลิมเรือนรุ่นปัจจุบันที่มันเป็นซูเปอร์เคสที่หนาๆใหญ่ๆผมไม่ชอบพลายน้ำที่มันแบบใหญ่ๆหมดเป็นทุกอย่างมาดูหนาไม่ชอบเซรามิกที่มันใหญ่อันนี้อันที่หนึ่งที่ทำให้ผมชอบดีไซน์ของ Vintage Submariner อันที่สองไอ้ความเก่าของมันนี่แหละพอพลายน้ำมันเริ่มนวลมันเริ่มเหลืองหรือบางเรือมันเริ่มเป็นแบบสีที่เรียกว่าพัมกินคือสีฟักทองเลยอะไรเงี้ยแล้วหน้าปัดที่เป็นแมตต์มันมีลวดลายพาทิน่ามีความเก่าของการเวลาเข้าไปอยู่ในนั้นไม่ว่าขอบมันเริ่มเปลี่ยนสีเริ่มเฟดอะไรเงี้ยมันเลยยิ่งทำให้ส่วนตัวนะผมมองว่ามันยิ่งสวยมากขึ้นเพราะว่าอาจจะส่วนหนึ่งเป็นเพราะมันไม่เหมือนละมันไม่เหมือน Submariner ที่เราเห็นทั่วๆไปที่มันเหมือนเป็นแบบภาพที่แบบซ้ำๆๆๆๆอะไรเงี้ยแต่พอมาเจอนาฬิกาที่เป็นวินเทจเนี่ยเฮ้ยมันไม่เหมือนใครมันแตกต่างอันนี้คือในแง่ของที่มันเกิดจากการเวลานะครับและอันที่3เนี่ยราคาคือนาฬิกาเก่าเนี่ยนาฬิกาวินเทจโดยเฉพาะ Submariner เนี่ยราคามันปรับขึ้นตลอดอยู่แล้วเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันที่หนึ่งคือมันไม่มีอีกแล้วแล้วมันค่อยๆหมดไปเรื่อยๆคือคนที่สะสมนาฬิกาพวกนี้ก็จะมีทั้งที่สะสมกับคนที่ใส่แบบทิ้งๆคว้างๆก็มีนะครับไม่ใช่ไม่มีนะถึงแม้มันจะเป็นนาฬิกาแพงก็ตามเพราะฉะนั้นเนี่ยปริมาณในตลาดมันน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆพอคนมาตามหานาฬิกาเก่ามากขึ้นกับปริมาณที่มันลดลงเพราะฉะนั้นนาฬิกาวินเทจราคามันก็ขยับขึ้นเรื่อยๆแต่มันจะไม่ได้สวิงเหมือนนาฬิกาใหม่เนี่ยมันจะเป็นแบบอารมณ์เหมือนเล่นหุ้นคือมีการปั่นอันนี้ต้องบอกตรงนะในวงการนาฬิกามันมีการปั่นมันปั่นราคาขึ้นไปได้บางทีเนี่ยมาโพสต์ขายแล้วก็บอกขายแล้วคือจริงไม่ได้ขายไปไหนก็มาโพสต์แล้วก็บอกขายแล้วเพื่อปรับฐานราคาขึ้นไปเรื่อยๆบางรุ่นช่วงพีคๆเนี่ยขึ้นวันละ 50,000 ก็มีอาทิตย์นึงเนี่ยขึ้นไปเป็นแสนบาทซึ่งชีวิตจริงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วแต่มันคือการปั่นกระแสไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นพอมันถึงจุดหนึ่งเนี่ยพอดีมานด์คนที่อยากซื้อมันหมดไปเนี่ยพอมันขายไม่ได้ราคามันก็จะร่วงลงมากลับมาเหมือนเดิมแต่มันต่างจากนาฬิกาที่เป็นวินเทจโดยเฉพาะ Rolex Sport Vintage เนี่ยปริมาณมันน้อยมันมีแต่น้อยลงมันไม่มีทางเพิ่มขึ้นนาฬิกาใหม่มันผลิตไปเรื่อยๆถูกไหมแต่คนที่ชอบนาฬิกาเก่าเนี่ยดันมีปริมาณที่เพิ่มสูงขึ้นคือเราได้ของที่เราชอบเราได้ใส่เราได้ใช้งานแถมราคามันขึ้นไปเรื่อยๆอีกอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้3ปัจจัยเนี้ยคนกลับมาสนใจนาฬิกาวินเทจมากขึ้นนะครับแต่ในโลกที่มีดีมานด์และซัพพลายที่เป็นแบบนี้พอดีมานด์มันเยอะกว่าซัพพลายปุ๊บราคามันก็เริ่มขึ้นเพราะฉะนั้นพวก Rolex Vintage ที่เป็นเลข4ตัวอย่าง1680 5512 5513พวกเนี้ยก็จะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับสตาร์ทก็อาจจะอยู่ที่ประมาณสัก 5-6 แสนบาทจนไปถึงเป็นล้านแล้วนะครับหลายคนที่บอกว่าชอบนาฬิกาวินเทจแต่ไปซื้ออย่างนั้นไม่ไหวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ผมก็เลยเอานาฬิกา Rolex Submariner รุ่นหนึ่งซึ่งผมว่ามันเป็นจุดกึ่งกลางที่น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็น่าสะสมณตอนนี้นะนั่นก็คือเรือนนี้ครับเป็น Submariner Date นะครับ Reference 16800นะครับสังเกตนะมี 5 ดิจิตแล้วนะ16800เนี่ยก็คือพัฒนาต่อมาจาก1680ที่เป็นนาฬิกา Submariner ที่มีวันที่รุ่นแรกของ Rolex นะครับแต่ที่ผมแนะนำ16800เรือนนี้เพราะว่ามันรวมข้อดีของโลกของนาฬิกาเก่าและนาฬิกาใหม่อยู่ในเรือนเดียวกันนะครับถ้าเพื่อนๆดูตามนะสิ่งแรกที่สังเกตเห็นคือหน้าปัดดำด้านมันจะเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของความวินเทจนะครับเพราะว่าปกติเนี่ยปัจจุบันนาฬิกา Rolex Submariner จะเป็นดำที่เรียกว่าดำเงาหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะดูคลีนดูใหม่ทั้งหมดแต่พอเป็นดำด้านเนี่ยสังเกตดูเวลามันกระทบมุมแสงต่างๆกันเนี่ยมันจะดูมีความเป็นสีเทาอยู่ในตัวนะครับอันนี้ที่1เนาะ Aesthetic อันที่2ที่น่าสนใจของเรือนนี้ก็คือพลายน้ำที่ไม่มีเบ้านะครับปกติพลายน้ำไม่มีเบ้าเนี่ยเราจะเจอในพวกวินเทจนะครับโดยเฉพาะพวกที่เป็นเลข4หลักนะครับอย่าง1680ก็ดี5512 5513ก็ดีอย่างที่เกริ่นมาแล้วเนี่ยซึ่งพวกนี้มันจะเป็นทริเทียมหมายถึงพลายน้ำนะครับพลายน้ำที่เป็นทริเทียมเวลามันหมดอายุเนี่ยมันก็จะเริ่มเฟดเป็นสีเหลืองจากตอนแรกของใหม่เลยเป็นสีขาวเนี่ยมันจะเริ่มคือเรียกว่าหมดอายุนั่นแหละแล้วมันก็เริ่มเสื่อมเพราะแต่มันเสื่อมออกมาเป็นสีเหลืองนวลจนกระทั่งเหลืองเข้มนะครับแต่16800เนี่ยโดยเฉพาะเรือนนี้เนี่ยเป็น16800ในช่วง Early ของ Production ของ16800ก็คือว่ามันยังเอาความเก่าของ1680มาก็คือว่าเป็นหน้าปัดดำด้านนะครับแล้วก็เป็นพลายน้ำแบบทริเทียมที่ไม่มีเบ้านะครับแล้วก็เป็นสีเหลืองนวลสวยแล้วนะครับ
แต่ข้อดีอีกอันนึงที่เขาดึงมาจากนาฬิกาใหม่คือรุ่นนี้ได้เครื่องใหม่แล้วนะครับคือได้เครื่องเป็นคาลิเบอร์3035ซึ่งเป็นเครื่องใหม่แล้วเดินตรงเป็น COSC นะครับแล้วก็เก็บลานได้ดีนะครับมีความถี่อยู่ที่ 28,800 เฮิร์ตซ์นะครับซึ่งก็คือเป็นนาฬิกายุคใหม่แล้วกระจกนะครับก็เปลี่ยนจากวัสดุที่เป็นประเภทพลาสติกเนี่ยมาเป็นซัฟไฟร์แล้วเช่นกันนะครับตัวเรือนทุกอย่างเนี่ยก็คือยังมีแอสเธติกเดิมอยู่ก็คือเป็นแบบสลิมเคสไม่ได้เป็นซูเปอร์เคสแบบยุคปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาวินเทจเนี่ยแต่กลัวเรื่องการเก็บรักษากลัวเรื่องว่าเฮ้ยมันเป็นกระจกที่เป็นพลาสติกมันดูแลยากกลัวเรื่องเครื่องที่มันยังเดินไม่ค่อยตรงเท่าไหร่เพราะมันเป็นเครื่องรุ่นเก่าอย่างเงี้ย16800เนี่ยเป็น Submariner ที่รวมทุกอย่างไว้ด้วยกันก็คือข้อดีของทั้งสองอย่างนะคืออันเนี้ยที่บอกว่ารวมข้อดีเนี่ยคือสำหรับคนที่ชอบนาฬิกาวินเทจนะครับแต่ถ้าคนที่ชอบนาฬิกาสมัยใหม่ก็แนะนำให้เป็นรุ่นที่ใหม่ขึ้นมาอย่างพวก16610 14060อะไรพวกเนี้ยก็ได้ทุกอย่างที่เป็นแนวใหม่หมดแล้วแต่ถ้าใครที่บอกว่าอยากได้เอสเธติกแต่ว่าใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันใช้งานง่ายไม่ต้องดูแลรักษาอะไรมากลงน้ำลุยเขาอะไรได้หมดเนี่ย16800เป็นคำตอบจริงๆนะโอเคเดี๋ยวผมให้ดูเทียบกับรุ่นที่เป็น4ดิจิตนะครับขวามือของผมนะครับก็คือเป็น Submariner 5513นะครับเป็น4ดิจิตเนาะแล้วก็ซ้ายมือเรือนนี้นะครับก็จะเป็น16800จะสังเกตว่ามันมีความคล้ายคลึงกันตรงหน้าปัดนะครับแล้วก็ตัวพรายน้ำนะที่มันเป็นดำด้านแล้วก็เป็นพรายน้ำที่เริ่มเฟดเป็นสีเหลืองเหมือนกันนะครับแต่เผอิญ513เนี่ยปีมันเก่ากว่าเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเริ่มเหลืองมากกว่าแล้วจนเกือบจะเป็นสีส้มแล้วนะครับอีกอย่างที่แตกต่างก็คือตัวกระจกนะฮะตัวกระจกของ5513เนี่ยก็จะเป็นประเภทพลาสติกนะครับหรือบางคนจะเรียกว่าเป็นเซลลูลอยด์นะครับเป็นแบบโดมโค้งถ้าเรามองด้านข้างเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่ามันเป็นโดมขึ้นมานะครับเรือนนี้นะ5513แต่ถ้าเกิดเป็น16800ก็จะเป็นกระจกซัฟไฟร์เรียบเหมือนนาฬิกาในยุคปัจจุบันแล้วนะครับและนี่คือ2เรือนนะครับที่อยู่คนละยุคกันจะสังเกตว่า16800เนี่ยเอาความเก่าบางอย่างมาจากเรือนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าปัดนะครับที่เป็นสีดำด้านนะครับเรื่องพรายน้ำนะครับคราวนี้พอมาเทียบกับรุ่นที่ใหม่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งนะครับก็จะเป็น16610นะครับพอดีเรือนนี้เป็นขอบเขียวนะที่เรียกว่าเคอร์มิตนะครับฉลองครบรอบ50 ปีนะครับก็จะสังเกตเลยว่าสิ่งที่ต่างกันนอกเหนือจากขอบนะให้ดูที่หน้าปัดนะครับ1610เนี่ยจะเป็นหน้าปัดเหมือนนาฬิกา Submariner ยุคปัจจุบันแล้วก็คือเป็นหน้าปัดดำเงานะครับแล้วก็มีพรายน้ำที่มีเบ้านะครับแล้วสังเกตว่าเขาไม่ได้ใช้ทริเทียมแล้วนะครับก็คือใช้พวกซูเปอร์ลูมิโนวาเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นสีขาวใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นฟีลลิ่งมันจะต่างกันเลยใครชอบนาฬิกาที่มีความใหม่หน่อยเนี่ยก็แนะนำว่าให้เป็นอย่าง16610เนี่ยขึ้นไปนะครับแต่ถ้าเกิดใครบอกชอบเก่าถ้าบัดเจ็ตถึงแล้วไม่ได้กลัวแบบเรื่องการดูแลรักษาอะไรเงี้ยก็แนะนำไปเล่นพวก4ดิจิตเลย5512 5513หรือถ้าชอบวันที่ก็เป็น1680นะครับถ้าใครอย่างที่บอกนะตั้งแต่เริ่มต้นว่าชอบเอสเธติกแบบเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยชอบเอสเธติกแบบนั้นชอบดีไซน์ชอบความสวยชอบสีสันชอบการออกแบบที่เป็นของวินเทจแต่ว่าอยากให้มันใช้งานจริงได้ในปัจจุบันผมว่าอันเนี้ยอยู่ในจุดนั้นได้อย่างเหมาะสมโดยไม่ได้ทำขึ้นมาใหม่ด้วยนะแต่เรือนนี้มันเกิดมาเป็นอย่างนี้จริงๆคือมันเกิดมาอยู่ในยุคระหว่างความเก่าเปลี่ยนผ่านมาเป็นนาฬิกาใหม่ก็ถือว่าเป็น Submariner ที่อยู่ใน transitional model ก็คือว่าเป็นโมเดลเปลี่ยนผ่านนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ามันมีคุณค่าในแง่หนึ่งนะสำหรับคนที่ชอบความรู้สึกเก่าๆอยากได้หน้าตาเก่าๆแต่อยากให้มันใช้งานได้เหมือนนาฬิกาใหม่เดินเที่ยงตรงดูแลรักษาง่ายไปลุยได้เหมือนนาฬิกาใหม่แล้วแถมมันเป็นรุ่นที่อยู่ตรงกลางอะรุ่นที่มันแบบสเตตัสมันจะเป็นอย่างนั้นไปตลอดกาลนึกออกว่านาฬิกาเก่าเนี่ยมันก็คือเก่าไปนาฬิกาใหม่เนี่ยมันจะไม่ได้ใหม่ไปตลอดถูกไหมแต่นาฬิกาเรือนนี้สเตตัสของมันก็คือจะอยู่เป็น transitional model ไปตลอดกาลนั่นคือว่ามันจะเป็นนาฬิกาในยุคเปลี่ยนผ่านของ Submariner ไปตลอดกาลและนั่นคืออีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรือนนี้น่าสะสมนะครับอีกสาเหตุหนึ่งที่เป็นสาเหตุสุดท้ายที่คิดว่าทำให้น่าสะสมก็คือค่าตัวนะครับอย่างที่บอกไปตอนต้นถ้าเป็นพวกเลข4หลักเนี่ยมันก็จะขึ้นไปหลักแบบ500,000 600,000 700,000หรืออาจจะถึงเป็นล้านแล้วแต่ใน16800โดยเฉพาะรุ่นที่เป็นหน้าปัดดำด้านแล้วก็เป็นพรายน้ำที่ไม่มีเบ้าแบบนี้นะครับราคาค่าตัวเนี่ยจะอยู่ประมาณ 400,000 บาทคือแพงกว่า Submariner รุ่นปัจจุบันไหมรุ่นใหม่ไหมก็แพงกว่า
แต่ถ้าถามว่าในอนาคตมันไปต่ออีกไหมก็ไปต่อแน่นอนเพราะว่ารุ่นพี่ๆที่เป็นเลข4ตัวเนี่ยเขาไปก่อนหมดแล้วและที่สำคัญเนี่ยเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่มีเอสเตติกหรือมีความงามแบบนาฬิกาวินเทจเพราะฉะนั้นเนี่ยราคามันก็จะปรับขึ้นแบบนาฬิกาวินเทจด้วยถ้าใหม่กว่านี้อย่างเช่นอย่างที่ผมบอก16610เรือนนี้ถ้าเป็นขอบดำปกตินะไม่ได้เป็นตัว50ปีเนี่ยเพื่อนๆก็จะไปเจออยู่ระดับราคาประมาณบางทีก็200,000กว่าก็มีอะไรเงี้ยไม่ถึง300,000อะไรเงี้ยก็หาได้ราคามันจะยังไม่ขยับไปไหนมากนักเพราะว่าด้วยความที่มันกลางเก่ากลางใหม่เกินไปมันออกมาทางนาฬิกาใหม่มากกว่านาฬิกาเก่าแต่ว่าก็ยังไม่ได้เป็นนาฬิกาใหม่สุดมันก็ยังไม่ไปถึงจุดที่มันราคามันขึ้นอ่ะเพื่อนๆนึกออกนะคือของเก่าทุกอย่างเนี่ยมันจะมีจุดที่ราคามันจะเริ่มขึ้นเมื่อมันดูเป็นวินเทจแต่16800เนี่ยแวบแรกที่เราเห็นเนี่ยเรารู้สึกเลยว่ามันเป็นนาฬิกาที่เข้าไปอยู่ในหมวดของนาฬิกาวินเทจแล้วและนั่นก็เลยทำให้ราคาที่บอกว่าประมาณ 400,000 บาทเนี่ยคุ้มเพราะว่าถ้าไปเทียบกับตัวที่เป็น4ดิจิตเนี่ยมันแพงกว่านี้อีกเป็นแสนหมดแล้วก็คืออย่างน้อยๆก็ 5-6 แสนขึ้นไปนะครับโอเคคราวนี้มาดู16800บนข้อมือของผมกันครับครับนี่คือ Rolex Submariner Date นะครับ reference 16800บนข้อมือของผมนะครับในการรุ่นนี้เส้นผ่าศูนย์กลาง40มิลเนาะแล้วก็เป็นขอบฟิล์มนะครับเส้นรอบวงข้อมือผม 6.75 นิ้วนะครับก็พอดีผมพูดตรงๆเลยว่า Submariner ที่เป็น40มิลแล้วเป็นขอบฟิล์มในยุคนี้ผมใส่แล้วพอดีละแต่ถ้าเกิดเป็นยุคใหม่นะที่ผมลองมาทุกเรือนแล้วที่เป็นเซรามิกทั้งหมดเอาอย่างนี้ดีกว่าผมรู้สึกมันใหญ่เกินความรู้สึกของผมไม่ได้ใหญ่เกินข้อมือนะใครข้อมือ 6.75 นิ้ว 6.5 นิ้วเนี่ยก็ยังใส่ Submariner รุ่นใหม่ๆได้อยู่แล้วนะแต่ว่าสำหรับความรู้สึกผมรู้สึกว่าเนี่ยรุ่นอย่างเงี้ยเหมาะกับผมมากกว่าเดี๋ยวมาดูรุ่นที่เก่ากว่านี้นะครับก็คือ5513นะครับเป็น4ดิจิตบนข้อมือของผมนะครับครับและนี่คือ Rolex Submariner 5513นะครับเป็นแบบ no date เนาะไม่มีวันที่บนข้อมือของผมนะครับในการรุ่นนี้มันก็จะอยู่ประมาณปี1970นะครับก็ประมาณสัก5-60 ปีแล้วล่ะฟีลลิ่งเนี่ยถ้าเทียบกับ16800เมื่อกี้นี้นะคือเบากว่าคือต้องบอกก่อนว่านาฬิกายิ่งยุคเก่าเท่าไหร่วินเทจเท่าไหร่เนี่ยสายเนี่ยเขาจะไม่ได้แบบโซลิดเหมือนนาฬิกายุคใหม่ๆเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นบานพับไม่ว่าจะเป็นตัวสายไม่ว่าจะเป็นเอ็นลิงก์เนี่ยทุกอย่างจะเบาบางกว่าหมดเลยแล้วก็จะมีเนี่ยเสียงเนี้ยแคกเนี่ยเวลาเราใส่บนข้อมือซึ่งถ้าคนไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยมันรู้สึกเหมือนแบบเฮ้ยมันเหมือนขับรถหลวมๆที่มันคอกแคกตลอดเวลานะสำหรับใครที่โอเคแล้วก็ชอบกับอะไรที่มันเป็นเอสเตติกเก่าๆเนี้ยก็สวยเลยนะครับเนี่ยอย่างผมใส่เรือนนี้ผมชอบมากคือถ้าถามว่าผมชอบอะไรมากกว่ากันผมก็ชอบเรือนนี้แหละแต่ถ้าถามว่าถ้าผมมี2เรือนแล้วผมจะใส่เรือนไหนบ่อยกว่ากันผมก็ต้องใส่16800บ่อยกว่าเพราะมันไม่ต้องระวังอะไรเลยกระจกก็เป็นซัฟไฟร์ลุยได้ทนทานทุกอย่างใส่ลงน้ำลงทะเลอะไรได้หมดเหมือนนาฬิกาใหม่ๆนะครับแต่ถ้าเกิดบอกว่าไม่ได้ไปลุยที่ไหนแล้วผมอยากใส่นาฬิกาที่แบบผมชอบจริงๆก็ต้อง5513ครับคราวนี้มาดูอีกเรือนหนึ่งที่รุ่นใหม่ขึ้นมาหน่อยช่วงประมาณสักปี 2000 นะครับก็คือเป็นตัว 16610 นะครับแต่เรือนนี้เป็นเคอร์มิตนะครับก็คือเป็นขอบเขียวนั่นเองนะครับนี่คือ Rolex Submariner 16610 บนข้อมือของผมนะครับนาฬิกาทั้ง3เรือนเป็น40มิลเท่ากันหมดนะครับเป็นขอบฟิล์มเหมือนกันหมดเนาะต่างกันก็คือปีนะครับแล้วก็ตัวดีเทลบางอย่างบนหน้าปัดก็ดีหรือว่าตัวกระจกก็ดีนะครับที่เห็นชัดๆเนาะแล้วก็ตัวขอบเนี่ยแม้มันจะเป็นขอบฟิล์มเหมือนกันแต่ว่าความบางความหนาของขอบแล้วก็วัสดุที่ใช้ในการทำขอบเบเซลเนี่ยก็ต่างกันนะครับตัวบาร์ที่รองรับเม็ดมะยมเนี่ยก็ต่างกันจริงๆแล้วมันมีดีเทลแบบเล็กๆน้อยๆมากๆที่มันต่างกันในแต่ละรุ่นนะแต่ว่านี่คือความเก่งของ Rolex แล้วก็อะไรที่มัน timeless เนี่ยมันมักจะเป็นแบบนี้คือมันเปลี่ยนนิดเดียวมันเปลี่ยนไม่เยอะมันเปลี่ยนจนกระทั่งแบบถ้าเราไม่สังเกตเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่ามันเปลี่ยนบางคนอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยเราจะทำไมมันก็ไม่ดีสิของใหม่แต่จริงๆแล้วนี่คือสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่มันจะคงอยู่ตลอดกาลนะคือของพวกนี้มันเป็นของที่มันไปถึงชั่วลูกชั่วหลานจริงๆเพราะว่าดีไซน์มันแทบไม่เปลี่ยนอะไรเลยอีก20 ปีอีก30 ปีซับมารีเนอร์มันก็ยังหน้าตาประมาณอย่างนี้แหละมันไม่เปลี่ยนไปมากกว่านี้หรอกเขามีแต่แค่ปรับนิดๆให้มันดีขึ้นนะครับก็สังเกตดูว่าถ้าเทียบกันดูเนี่ยเรือนนี้ก็จะดูแบบทุกอย่างเงางามสวยหน้าปัดก็จะดูเคลียร์ไปหมดนะครับสีดำเนี่ยพอมันเป็นดำเงาเนี่ยมันจะดำมากคือดำด้านเนี่ยมันจะออกเทาแต่ถ้าจะเป็นดำเงาเนี่ยมันจะดูแบบ
ดำอ่ะมันจะดูดำสนิทมากนะครับนี่คือสิ่งที่แตกต่างนะถ้าเทียบให้ดูใกล้ๆจะเห็นเลยว่าเรือนเคอร์มิตเนี่ยหน้าปัดมันจะดำแต่เรือนที่เป็น16800เนี่ยหน้าปัดมันจะอมแบบเทาๆนิดนึงเพราะว่าเป็นดำด้านโอเคสรุปเนอะที่ผมยกให้ Rolex Submariner 16800เรือนนี้เป็นเรือนที่น่าสะสมนะครับเพราะว่า1คือเป็นเอสเตติกของนาฬิกาวินเทจซึ่งนับวันมูลค่าและราคาก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ2มันยังเป็นไซส์ที่ใส่แล้วสวยเหมาะกับข้อมือของหลายๆคนมากๆนะครับอันที่3แม้มันจะเหมือนนาฬิกาวินเทจเนี่ยแต่ราคาเนี่ยมันยังไม่ไปถึงนั้นราคามันอยู่ในระดับประมาณ 400,000 บาทซึ่งอยู่ตรงกลางระหว่างวินเทจลึกๆกับตัวใหม่นะครับแล้วก็ประการสุดท้ายประการที่4เนี่ยด้วยความที่เขาเป็น transitional model เนี่ยมันเลยกลายเป็นโมเดลที่สำคัญโมเดลหนึ่งนะของ Submariner การที่มันเป็น transitional model เนี่ยมันทำให้สเตตัสของเรือนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านอะระหว่างความเป็น vintage sub มาเป็น modern sub เพราะฉะนั้นเรือนนี้ก็เลยเป็นเรือนที่น่าสะสมมากๆนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่บอกเพื่อนๆต้องลองตัดสินใจด้วยการลองก่อนนะอันนี้ผมแนะนำทุกคนนะนาฬิกาทุกเรือนต้องลองนะครับเราซื้อเสื้อตัวละไม่กี่ร้อยเรายังต้องลองเลยใช่ไหมนาฬิกาหลายๆแสนบางทีเป็นหลักล้านเนี่ยขอให้ลองก่อนนะครับเพราะว่าเราไปเห็นบนข้อมือคนอื่นเห็นในรูปอะไรเงี้ยมันก็ไม่เหมือนเราใส่เองนะครับคราวนี้พอเพื่อนๆลองแล้วเนี่ยถึงแม้เราสโคปดาวลงมาเป็น Rolex Submariner แล้วเนี่ยอยากให้ไปลองทั้ง Vintage ทั้งเก่าทั้งใหม่ทั้งรุ่นปัจจุบันนะครับอย่างไปที่ Rolex Authorized Dealer เนี่ยเขามีให้ลองนะเขาอาจจะไม่มีขายแต่เขามีให้ลองดูได้อย่างเงี้ยหรือบางที่ร้านที่เป็นร้านรีเซลที่เขามีรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็ไปลองดูทาบกับข้อมือได้แล้วเพื่อนๆจะมองเห็นเลยว่าแบบเฮ้ยอันไหนมันเหมาะกับเราตัดโลจิกอย่างอื่นออกก่อนนะอย่างเช่นว่าเฮ้ยเรือนนี้คนนู้นบอกดีเรือนนี้คนนู้นบอกกำไรเรือนนี้คนนู้นบอกว่าควรเก็บอะไรเงี้ยไปลองด้วยตัวเองก่อนว่าเราใส่รุ่นไหนแล้วมันสวยที่สุดมันเหมาะกับเรามากที่สุดที่เราไม่ได้เหมาะกับของที่มันดีที่สุดหรือว่าแพงที่สุดเสมอไปถูกไหมแต่เราเลือกสิ่งที่มันเหมาะกับเราแล้วก็ดูดีบนตัวเราแล้วถ้าเพื่อนๆเจอแล้วว่าเฮ้ยชอบนาฬิกา Submariner ที่เป็น Vintage มากกว่ารุ่นใหม่คล้ายๆผมอย่างเงี้ยนะที่ผมเจออย่างเงี้ย คราวนี้เราก็มาสโคปดาวดูแล้วว่าเฮ้ยแล้วพวกวินเทจอะมันมีรุ่นไหนบ้างแล้วถ้ามีโอกาสก็ไปลองถ้าเราชอบของเก่ามากๆแล้วบัดเจ็ตเราไหวก็ไปเลยพวกเลข4 ดิจิตนะครับแต่ถ้าเกิดบัดเจ็ตเรายังไม่ถึงขนาดนั้นแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากใส่มันทุกวันเราไม่ได้มีนาฬิกาหลายเรือนเราอยากใส่แบบใส่ลุยได้ใส่ไปว่ายน้ำใส่ลงทะเลใส่ไปเที่ยวเกาะไปเที่ยวภูเก็ตอะไรได้หมดเนี่ย16800อาจจะเป็นคำตอบครับครับสำหรับวันนี้ผมนิกกับรายการ Time Machine ก็ขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับเพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ